สวัสดีค่ะแม่นกนะคะวันนี้แม่นกจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าทรงเสื้อเชิ้ตนะคะเป็นทรงเก๋ๆขนาดกลางๆนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่ส่วนขนาดเป๊ะๆนี่ก็แสดงไว้ตามรูปนะคะก็แม่นกได้ลองขึ้นแบบมา2ใบก็คือใช้ไหมที่แตกต่างกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะใช้ไหมตัวนี้ค่ะตัวสีชมพูเนี่ยเป็นไหมซิลกี้นะคะอันนี้จะมีส่วนผสมของตัว PP สีจะเป็นวาวๆเงาๆนะคะอันนี้นี่ก็คือเวลาเก็บปลายไหมจะต้องใช้ไฟแช็กลนเพื่อเก็บปลายไหมด้วยนะคะส่วนอีกใบหนึ่งอันนี้ก็คือผิวสัมผัสก็จะแตกต่างกันไปนะคะอันนี้เป็นเชือกฝ้ายมาคาเม่ค่ะใช้ไหมตัวนี้ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะตัวนี้นี่ผิวจะแบบดิบๆด้านๆสไตล์เชือกฝ้ายนะคะก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งส่วนด้านในของกระเป๋านะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก็คือจะประมาณนี้ค่ะแม่นกติดตัวกระดุมแม่เหล็กนะคะนี่ค่ะก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาลองทำกันดูนะคะถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบถูกใจนะคะก็ฝากรบกวนช่วยกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับแม่นกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทำงานของเราทั้งหมดนะคะเริ่มจากตัวไหมแม่นกใช้ตัวไหมซิลกี้ขนาด3มิลตัวนี้นี่จะมีส่วนผสมของ PP นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดเก็บปลายไหมเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟแช็กนะคะลนเก็บปลายไหมไม่ให้มันลุยตัวนี้เนี่ยม้วนหนึ่งขนาด250 กรัมต่อม้วนเราใช้จริงๆเนี่ยใช้อยู่แค่ประมาณม้วนนิดๆนะคะเพราะนั้นก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมด2ม้วนด้วยกันละกันค่ะแล้วก็เข็มที่ใช้จะมี2ขนาดตัวที่ใช้ทำงานจริงๆเนี่ยก็คือขนาด 4.5 มิลค่ะแต่ว่าตัว5มิลเนี่ยแม่นกจะใช้เอาไว้ในการทำขึ้นโซ่ถักโซ่ค่ะแล้วก็จะมีตัวสายแม่นกใช้เป็นตัวสายโซ่เพื่อใช้เป็นสายกระเป๋านะคะเข็มสำหรับเก็บปลายไหมไฟแช็กนะคะกรรไกรสายวัดกระดุมแม่นกเลือกใช้กระดุมที่มีตัวล็อกด้านหลังนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็จะได้ไม่ต้องเย็บค่ะใช้ทั้งหมดจำนวน6ชิ้นด้วยกันสำหรับติดตรงบริเวณสาบเสื้อแล้วก็ตัวเหล็กตัวดีเอาไว้เย็บด้านข้างเพื่อที่จะติดสายโซ่แล้วก็มาร์กเข็มกัดค่ะทั้งหมดก็ประมาณนี้โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะก็เริ่มจากด้วยการขึ้นโซ่นะคะอันนี้มันเป็นทิปส่วนตัวเล็กๆของแม่นกนิดนึงปกติตอนถักงานโซ่เนี่ยแม่นกมักจะใช้เข็มที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวที่จะใช้ในการถักงานหลักอยู่ 0.5 มิลนะคะเพื่อที่ว่าเวลาถักโซ่เนี่ยโซ่จะได้ไม่แน่นเกินไปและเวลาขึ้นงานแถวแรกเนี่ยจะได้แทงเข็มง่ายและงานก็จะไม่บิดไม่งอง่ายนะคะเราก็มาเริ่มจากการขึ้นโซ่กันเลยค่ะก็ถักโซ่ไปทั้งหมดจำนวน34โซ่นะคะถักไม่ต้องแน่นมากพอดีโอเคแม่นกถักโซ่มาได้จำนวนทั้งหมด34โซ่ตามที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูซิว่าเราได้ความยาวมาที่เท่าไหร่ก็ได้ออกมาที่ประมาณ24เซนนะคะสำหรับโซ่34โซ่ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการกระเป๋าที่ขนาดใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็สามารถปรับจำนวนโซ่ได้ตามต้องการนะคะแต่ว่ามีข้อแม้แค่ว่าจำนวนโซ่จะต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการแบ่งครึ่งของงานทั้งสองฝั่งนะคะขนาดจะได้เท่าๆกันโอเคหลังจากนั้นเราจะเริ่มเตรียมขึ้นแถวต่อไปนะคะเพื่อที่จะขึ้นแถวต่อไปเราจะถักโซ่เพิ่มขึ้นอีก1โซ่นะคะแล้วหลังจากนั้นเตรียมขึ้นแถวต่อไปแม่นกจะขอเปลี่ยนเป็นใช้เข็มขนาด 4.5 ก็คือเข็มหลักที่เราจะใช้ในการทำงานทั้งหมดของเรานะคะแถวถัดไปที่เราจะทำแถวแรกเราจะทำการถัก Single Crochet นะคะ
ซิงเกิลโครเชต์เนี่ยโดยที่การทำของเราจะมีการแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังนะคะคือปกติเวลาเราถักหลังจากงานการขึ้นโซ่ถ้าเป็นการถักทั่วไปเราจะแทงที่ตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่อันนี้เราจะแทงที่ห่วงด้านหลังก็คือถ้าเราพลิกงานขึ้นมาเห็นไหมคะเราจะแทงที่ตรงจุดตรงนี้แทนนะคะเราเคยดูนะคะตรงจุดนี้นี่ค่ะหลักถัดไปก็จะเป็นตรงจุดนี้นะคะโอเคก็โอเคเราเริ่มถักกันเลยถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะที่ห่วงด้านหลังหลักแรกไหนนะคะนี่ค่ะก็ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนตรงช่วงปลายแถวตอนที่เรามาถึงตรงบริเวณนี้นะคะตอนนี้แม่นกถักมาจนเกือบจะสุดแถวแล้วนะคะก็ถักต่อไปเรื่อยๆค่ะจนหลักสุดท้ายก็คือหลักนี้นะคะหลักสุดท้ายที่เราเห็นห่วงด้านหลังนะคะเดี๋ยวขอเก็บไปได้นิดนึงโอเคอันนี้ก็คือหลักสุดท้ายนะคะเพราะว่าเราขึ้นโซ่ไว้ทั้งหมดจำนวน34โซ่เราถักมาครบแถวเนี้ยก็จะได้ทั้งหมดจำนวน34หลักนะคะก็คือพอจบแล้วปุ๊บเราก็แค่ถักโซ่1ค่ะแล้วก็กลับด้านนะคะแล้วก็ถักคราวนี้แทงเข้าไปที่ตำแหน่งทั่วๆไปธรรมดาค่ะซิงเกิลโครเชต์เหมือนเดิมค่ะถักไปนี่ค่ะก็ถักไปเรื่อยๆนะคะด้วยซิงเกิลโครเชต์ไปจนจบแถวแล้วก็ทำเช่นนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ความสูงของงานเนี่ยทั้งหมดที่ประมาณ13เซนนะคะเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราถักได้ที่ความสูงที่ประมาณ13เซนละแล้วดูซิว่าของแม่นกเนี่ยจะถักทั้งหมดได้จำนวนกี่แถวตอนนี้แม่นกก็ถักมาได้ตามความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะก็คือระยะนี้ก็คือ13เซนนะคะแม่นกถักได้รวมทั้งหมด20แถวด้วยกันค่ะก็หลังจากที่ถักได้เรียบร้อยแล้วเราก็พลิกงานเรากลับค่ะแล้วก็เราจะทำการมาร์กตำแหน่งก็คือแบ่งครึ่งนะคะก็คือแม่นกถักไว้ทั้งหมด34หลักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ17หลักก็จะนับมานะคะจากขอบด้านข้างมาทั้งหมด17หลัก2 4 6 8 17ที่ตำแหน่งนี้นะคะ ของแม่นกหลักที่17ก็เดี๋ยวจะขอ
มาร์กตำแหน่งเอาไว้ซึ่งถ้านับจากขอบด้านข้างของอีกข้างเข้ามาก็จะได้17เหมือนกัน2 4 16 17ก็คือที่ตำแหน่งนี้ก็มาร์กเอาไว้เหมือนกันอันนี้คือตำแหน่งกึ่งกลางของชิ้นงานของเรานะคะเพราะว่าแม่นกถักไว้ทั้งหมด34หลักด้วยกันคราวนี้เราจะเริ่มมาทำในส่วนของที่จะขึ้นในช่วงของคอปกกันนะคะเมื่อกี้เราจบแถวไว้นะคะก็เริ่มด้วยการถักโซ่1แล้วก็พลิกงานกลับแล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะถักไปจนถึงตรงตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้นะคะก็คือครึ่งหนึ่งโอเค พอมาถึงตรงตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็เอาที่เรามาร์กออกแล้วก็ถักลงไปที่หลักนี้เป็นหลักสุดท้ายของส่วนแรกนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับคราวนี้เราจะเริ่มทำการลดขอบข้างนะคะก็คือแถวต่อไปเนี่ยปกติเราจะต้องแทงเข็มที่หลักนี้ใช่ไหมคะเราจะข้ามไป1หลักเรามาแทงที่หลักนี้แทนนะคะเราจะเริ่มลดขอบข้างลงถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะเห็นใช่ไหมคะจะเหลือ2หลักสุดท้ายแทนที่เราจะลงไปซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งเราก็ทำการลดด้วยการถักซิงเกิลโครเชต์ขึ้นมาแต่เรายังไม่เลื่อนห่วงนะคะแล้วก็ถักลงไปอีกที่ตำแหน่งที่2นะคะจะดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ทั้งหมด3ห่วงแล้วค่อยดึงไหมเลื่อนห่วงมาทีเดียวนะคะแล้วก็ถักโซ่1อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มทำการลดขนาดด้านข้างเข้ามาทั้ง2ข้างนะคะแล้วก็พลิกงานกลับทำเช่นเดียวกันค่ะก็คือหลักแรกเราข้ามไปมาแทงเข็มที่หลักที่2ทำการลดต่อไปค่ะเราจะลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ2หลักสุดท้ายแทงเข็มขึ้นมาก่อนยังไม่ต้องเลื่อนห่วงแทงครั้งที่2นะคะแล้วก็ค่อยเลื่อนทีเดียวโอเคแล้วก็โซ่1พลิกงานกลับแถวแรกข้ามแทงแถวที่หลักที่2ค่ะโอเคเหมือนเดิมนะคะ2หลักสุดท้ายลดโซ่พลิกงานกลับข้ามหลักแรกลงที่หลักที่2ทำการลดที่2หลักสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะโซ่1พลิกกลับข้ามหลักแรกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเราลดเหลือแถวที่ได้แค่2หลักค่ะลดค่ะข้าม
ข้ามนะคะโซ่หนึ่งอันนี้นี่ก็คือแถวสุดท้ายที่เราสามารถถักได้2หลักโดยที่ไม่ต้องข้ามหรือลดนะคะเราก็พอที่จุดนี้ค่ะเดี๋ยวขอถักโซ่ไว้ก่อน1อันแล้วก็เดี๋ยวขอล็อกปลายไหมไว้ก่อนค่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาถักอีกด้านหนึ่งนะคะแม่นกแนะนำให้ยังทิ้งปลายไหมของด้านที่เราเพิ่งถักเสร็จเมื่อตะกี้นี้เอาไว้เหมือนเดิมนะคะใช้ตัวเข็มกัดก็ได้ล็อกไหมเอาไว้มันจะได้ไม่หลุดนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปใช้อีกม้วนหนึ่งถ้าเรามีม้วนไหมอีกม้วนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาถักกับงานอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวเราจะได้ใช้งานต่อนะคะยังไม่ต้องตัดไหมก็พลิกงานกับเอาไหมของอีกม้วนหนึ่งเอามาเชื่อมต่อตรงนี้เราจะเริ่มถักจากตรงกึ่งกลางนะคะเพื่อที่จะไล่มาทำแบบเดียวกันแถวแรกก็คือซิงเกิลโครเชต์ในแต่ละหลักเต็มแถวก่อนแล้วถึงจะค่อยเริ่มทำการลดกันนะคะก็แทงไปที่ตรงตำแหน่งที่เราเพิ่งเอามาร์กออกไปเมื่อตะกี้นี้เดี๋ยวทิ้งปลายเชือกพอประมาณเดี๋ยวเราจะตอนเก็บตอนเราเก็บปลายไหมจะได้เก็บได้ไม่ยากค่ะล็อกไว้ก่อนนะคะก็ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะที่หลักแรกปลายไหมก็พยายามเอามาเก็บในระหว่างของการถักไปเรื่อยๆค่ะแถวแรกเรา ถักซิงเกิลโครเชต์ไปทุกหลักเหมือนเดิมก่อนพอจบแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะพลิกงานกลับเราถึงค่อยเริ่มลดแถวเหมือนเดิมค่ะข้ามหลักแรกมาลงหลักที่2นะคะ2หลักสุดท้ายก็ทำการลดค่ะเหมือนเดิมนะคะเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เหมือนกับด้านนี้นะคะเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนี้แม่นกก็ทำอีกด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัดปลายไหมด้านนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ทำการเก็บปลายไหมนะคะที่ไม่เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยซะนะคะจะได้ไม่เกะกะโอเคตอนนี้เราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการถักซิงเกิลโครเชต์นะคะตามขอบของชิ้นงานตั้งแต่จุดนี้ไล่มาเรื่อยๆนะคะตามนี้จนมาจบที่จุดนี้ค่ะเริ่มกันเลยค่ะแล้วก็แทงเข็มลงไปที่ช่องในแต่ละหลักนะคะที่เราเห็น
ำไปเรื่อยๆค่ะช่องละ1หลักวิธีสังเกตเนี่ยก็ดูตามแนวนะคะตามแนวร่องจะเห็นร่องตามนี้นะคะเนี่ยแล้วก็แทงไปจุดนี้จุดนี้จุดนี้ค่ะไปทีละจุดไปเรื่อยๆพอมาถึงตรงหลักที่เป็นตรงตำแหน่งที่เป็นจุดโค้งนะคะให้เราทำซิงเกิลโครเชต์ลงไป2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะแล้วจากนั้นก็ถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์ครั้งละ1หลักเหมือนเดิมไล่ไปเรื่อยๆค่ะพอมาถึงตรงตำแหน่งมุมด้านล่างนี้นะคะก็คือตำแหน่งนี้ที่เราเห็นเป็นมุมฉากตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะถักซิงเกิลโครเชต์ก่อน1 ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่1แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในที่ตำแหน่งเดิมอีก1 ครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์ในหลักต่อไปตำแหน่งนี้จะแทงยากนิดนึงแน่นมาก โอเคคราวนี้ก็ตรงนี้ก็คือตรงจุดที่เราถักโซ่ไว้ตอนแรกจะค่อนข้างแน่นนิดนึงอาจจะแทงเข็มยากนิดนึงก็ค่อยๆทำไปค่ะนี่ค่ะก็จะออกมาประมาณนี้เนาะนี่ค่ะก็ทำซิงเกิลโครเชต์ไปเรื่อยๆนะคะก็คือพอถึงตรงตำแหน่งที่เป็นหัวมุมที่เป็นมุมฉากนะคะอย่าลืมนะคะตรงตำแหน่งนี้หลักนี้ก็ถักซิงเกิลโครเชต์โซ่1แล้วก็ซิงเกิลโครเชต์ลงในหลักเดียวกันและจากนั้นก็ถักซิงเกิลโครเชต์มาทีละหลักเรื่อยๆตรงส่วนที่มุมโค้งตรงด้านนี้ก็ถักซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งในหลักเดียวกันแล้วก็ซิงเกิลโครเชต์เดี่ยวๆมาจนถึงตำแหน่งนี้ก็เป็นอันจบรอบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่ทำงานจบรอบตรงตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะคะก็จะทำการจบแถวค่ะตัดใหม่เลยค่ะก็ได้เป็นเหมือนโซ่เหมือนกันนะคะก็เป็นอันจบแถวก็ทำการเก็บปลายไหมค่ะเก็บปลายไหมแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะก็เป็นอันจบในขั้นตอนของการขึ้นแผ่นนะคะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทำการขึ้นในส่วนของงานผมนะคะช่วงบริเวณนี้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มถักในส่วนของคอเสื้อกันนะคะ เราก็จะเริ่มงานจากตรงจุดกึ่งกลางนะคะที่เราแทงเอาไว้ตรงตำแหน่งที่เราเคยมาร์คแบ่งครึ่งไว้นะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำเป็นโซ่ไว้ล็อกปลายนะคะก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปค่ะดึงปลายให้แน่นแล้วก็เราจะถักซิงเกิลโครเชต์นะคะทุกหลักจากจุดนี้มาจนถึงจุดด้านบนนี้นะคะตรงสุดนี้เลยค่ะและในระหว่างนี้ก็ให้นับไปด้วยนะคะว่าเราถักซิงเกิลโครเชต์ไปได้ทั้งหมดจำนวนกี่หลักเมื่อกี้แม่นกถักไปแล้วนะคะ1หลัก2ก็เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ13แม่นกถักไว้ทั้งหมด13หลักนะคะแล้วก็เราก็จำเอาไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรามาถักตรงช่วงเนี้ยก็ให้ถักจำนวนหลักให้เท่ากันนะคะ2ข้างงานออกมาก็จะได้ดูเท่ากันดูสมดุลค่ะหลังจากถักมาจนสุดแล้วนะคะก็คราวนี้ก็ถักโซ่ค่ะตอนถักโซ่แม่นกขอเปลี่ยนเป็นตัวเบอร์ใหญ่กว่านี้ 0.5 นะคะขอใช้ตัวเบอร์5มิลนะคะโซ่จะได้ไม่แน่นเกินไปก็ถักให้ได้ความยาวที่ประมาณความยาวของโซ่นะคะให้ได้ความยาวประมาณ18 เซนค่ะแล้วก็นับไปว่าเราถักไปจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ของแม่นกเพื่อให้ได้ความยาวที่ประมาณ18 เซนแม่นกถักโซ่ไปทั้งหมดจำนวน24โซ่นะคะแต่ของเพื่อนๆอาจจะไม่เท่าของแม่นกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเอาที่ความยาวเป็นหลักละกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของไหมแล้วก็ชนิดของไหมที่เราใช้ด้วยนะคะแม่นกได้18 เซนแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อจะทำเป็นในส่วนของคอเสื้อค่ะก็มาเชื่อมที่ตรงจุดแรกนี่เลยค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์เชื่อมจากด้านนี้แล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ไล่มาจนถึงจุดที่มุมคอแหลมของเสื้อนะคะก็ทำการเชื่อมเลยค่ะแทงไปที่หลักแรกของตรงนี้นะคะทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้แม่นกถักตรงฝั่งนี้ทั้งหมด13หลักซิงเกิลโครเชต์เพราะนั้นด้านนี้ก็ต้องทำจำนวนหลักให้เท่ากันนะคะเมื่อกี้ถักไปแล้ว1 2 3 หลังจากถักซิงเกิลโครเชต์ครบ13หลักมาจนถึงตรงตำแหน่งสุดท้ายนี้แล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานกลับแถวนี้เราจะถักซิงเกิลโครเชต์ต่อค่ะแต่ว่าในหลักแรกเราจะทำซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งที่หลักแรกแทงลงไปที่ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ2 ครั้งแล้วหลักต่อไป
ก็ซิงเกิลโครเชต์ค่ะแต่ว่าทำแค่หลักละครั้งตามปกติไปเรื่อยๆค่ะถักมาจนถึงตำแหน่งสุดท้ายนะคะจนถึงตรงตำแหน่งโซ่คราวนี้ตรงส่วนของโซ่เราก็จะถักซิงเกิลโครเชต์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราจะให้แทงเข็มเข้าไปที่ตรงห่วงด้านหลังนะคะของโซ่ก็คือตรงคือโซ่ตัวปกติมันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะหน้าตาแบบนี้นะคะเราพลิกโซ่ขึ้นเห็นด้านหลังใช่ไหมคะจะมีห่วงตรงนี้ค่ะเราจะแทงเข็มเข้าไปตรงจุดนี้ค่ะตรงตำแหน่งนี้นะคะหลักต่อไปก็เป็นตำแหน่งนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะทำซิงเกิลโครเชต์ไปที่ตัวโซ่ไปจนตลอดสายก็พลิกงานดีๆนิดนึงอาจจะแทงยากนิดนึงนะคะห่วงด้านหลังแบบนี้ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆจนตลอดสายเลยค่ะหลังจากถักโซ่มาจนสุดสายโซ่แล้วนะคะก็จะออกมารูปทรงประมาณนี้แล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะต่อลงมาที่ตรงส่วนของคอแหลมของเสื้อตอนแทงเข็มเชื่อมตรงจุดนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะว่าเราพลิกงานถูกด้านถ้าพลิกถูกด้านเนี่ยก็คือเวลาเราดึงขึ้นรูปมาเนี่ยจะเห็นไหมคะก็คือสายคอเสื้อจะต้องไม่บิดนะคะมันจะต้องอยู่ในรูปทรงแบบนี้นะคะถ้ามันบิดก็แสดงว่าเราแทงเข็มผิดด้านนะคะนี่ค่ะก็ถักต่อค่ะมาจนถึงสุดตรงปลายทางนี้เลยค่ะพอเราถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะก็เหมือนกับอีกด้านหนึ่งค่ะเราก็ทำซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งจากนั้นก็โซ่1พลิกกลับค่ะทำเหมือนเดิมกับแถวที่แล้วก็คือซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งในหลักแรกแล้วก็หลักต่อไปก็ซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งทำเหมือนกับหลักก่อนหน้านี้เลยค่ะก็คือทำไปตลอดแนวของคอเสื้อมาจนถึงจุดนี้หลักสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะก็คือซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งลงไปที่หลักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้อีกทีนึงค่ะตอนนี้แม่นกถักมาจนเกือบจะจบแถวแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไว้ก็คือตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะคะก็เราจะทำการเพิ่มหลักด้วยการถักซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในที่ตำแหน่งสุดท้ายนี้โอเค
จากนั้นก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับตั้งแต่แถวถัดไปนี้เนี่ยเราจะทำการถักซิงเกิลโครเชต์นะคะหลักละ1ครั้งไม่มีการที่จะต้องเพิ่มหลักแล้วนะคะก็ถักแบบธรรมดาไปเลยค่ะหลักละ1ครั้งถักแบบนี้เพิ่มไปเรื่อยๆรวมทั้งหมดก็นับหลักนี้เป็นหลักแรกนะคะของการที่เราไม่ต้องเพิ่มหลักแล้วก็คือรวมทั้งหมด6แถวด้วยกันค่ะเดี๋ยวพอถักครบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะถักไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้แม่นกก็ถักมาได้ครบ6แถวตามที่ต้องการแล้วนะคะตรงส่วนของคอปกเสื้อเดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดความกว้างของตรงช่วงคอปกนี้ดูว่าได้ความกว้างมาเท่าไหร่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5.5 เซนนะคะซึ่งอันนี้ก็ใช้เป็นแนวทางในการทำได้เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจถักจำนวนแถวได้ไม่เท่ากับแม่นกนะคะมันขึ้นอยู่กับชนิดไหมก่อนที่จะเริ่มแถวสุดท้ายตรงส่วนของคอปกนะคะให้ทำการมาร์กตำแหน่งเพราะว่าตรงช่วงด้านบนนี้เราจะต้องทำการเย็บให้ติดกันก็คือพับคอปกลงมาครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูตำแหน่งก็คือว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการเริ่มเย็บตรงส่วนเนี้ยให้ติดกันก็เราก็มาร์กเอาไว้อันนี้คือตำแหน่งแรกเนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาร์กตรงนี้เอาไว้นี่จะได้รู้ว่าเราจะต้องอันนี้คือจุดแรกที่เราจะต้องเริ่มทำการเชื่อมตะเข็บให้ติดกันคราวนี้ตรงแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะหลังจากที่เราถักขึ้นโซ่1มาแล้วเราจะทำการทำ half double crochet half double crochet ก็คือจะทำการพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะก็แทงเข้าไปที่หลักแรกดึงขึ้นมาเราจะได้3ห่วงใช่ไหมคะเราก็ดึงลอดห่วงทั้ง3ห่วงในทีเดียวกันเลยอันนี้เรียกว่า half double crochet นะคะทำให้ดูอีกครั้งค่ะแบบนี้นะคะก็ทำ half double crochet มาจนถึงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เลยนะคะพอทำมาถึงตรงหลักสุดท้ายตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะคะคราวนี้ตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เราจะเริ่มทำการเย็บ2ด้านติดกันนะคะก็เอาตัวมาร์กออกโอเคตรงจุดนี้ค่ะเราจะแทงลอดโซ่เข้าไปนะคะทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเลื่อนห่วงหรือ slip stitch ก็คือทำเลื่อนห่วงตำแหน่งถัดไปเหมือนกันค่ะก็คือใช้การเลื่อนห่วงนะคะในการเย็บ2ด้านให้ติดกันค่อยๆทำไปทีละหลักค่ะ
แบบนี้นะคะก็ทำไปจนสุดเลยค่ะจน slip stitch ต่ออีก1 หลักค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำ half double crochet เหมือนกับอีกฟากหนึ่งนะคะหลักสุดท้ายตอนนี้เราจะได้รูปงานของเราออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือตรงส่วนคอที่เราเย็บติดกันเรียบร้อยแล้วก็ทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นการทำในส่วนของสาบเสื้อนะคะเราจะทำการขึ้นโซ่จำนวนโซ่ที่ใช้ก็จะเท่ากับจำนวนแถวที่เราถักตอนขึ้นตัวเสื้อเอาไว้นะคะก็คือระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะของแม่นกถักไว้ทั้งหมด20แถวเราก็จะขึ้นโซ่ไว้ทั้งหมด20โซ่ด้วยกันโอเคก็เริ่มจากทำเงื่อนหรือ slip knot ก่อนถักไปขอโทษค่ะแม่นกขอใช้ตัว5 มิลแล้วกันนะคะตอนทำงานจะได้ง่ายถักไป20โซ่ค่ะพอครบ20โซ่แล้วก็ถักโซ่เพิ่มอีก1เพื่อเตรียมขึ้นงานในแถวแรกพลิกกลับค่ะคราวนี้แม่นกขอเปลี่ยนกลับมาใช้ตัวเข็ม 4.5 มิลเหมือนเดิมนะคะเราก็จะทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะแทงเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของโซ่ตรงตำแหน่งนี้นะคะเหมือนเดิมทำซิงเกิลโครเชต์ไปตลอดแถวเลยค่ะโอเคค่ะแม่นกทำมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับทำซิงเกิลโครเชต์เหมือนเดิมค่ะค่ะก็คือทำแบบนี้ไปทั้งหมด3แถวค่ะนะคะตอนนี้แม่นกทำมาครบ3แถวแล้วนะคะก็ทำการตัดปลายไหมได้เลยค่ะตรงจุดนี้นี่แนะนำให้เผื่อไหมไว้ทิ้งปลายไหมไว้ยาวหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ตอนมาเย็บตัวสาบเสื้อติดกับตัวชิ้นงานนะคะอันนี้ในส่วนของความกว้างของสาบเสื้อเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับขนาดได้ตามชอบได้เลยนะคะของแม่นกนี่ถักมาทั้งหมด3แถวด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บติดกับตรงจุดนี้คราวนี้เราก็จะมานี่นะคะเราจะมาเย็บติดตรงจุดนี้แต่เดี๋ยวจะขอติดกระดุมก่อนนะคะก็ประมาณนี้
เดี๋ยวขอมาร์คตำแหน่งกระดุมนิดนึงค่ะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทำการล็อกเลยโอเคตอนนี้แม่นกก็เอากระดุมยึดติดเข้าไปครบทั้ง3จุดแล้วนะคะข้างหลังก็มีตัวล็อกข้างหลังแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะถ้าใช้กระดุมลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้กระดุมแบบที่ต้องใช้เย็บติดก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลจากนั้นเราก็มาทำการเย็บติดกับตัวชิ้นงานของเราในตำแหน่งแบบนี้นะคะก็ใช้เชือกที่เราทิ้งปลายไหมไว้เมื่อตะกี้ร้อยเข็มแล้วก็ค่อยๆเย็บมาเลยค่ะตามแนวมาเลยโอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้ตัวเสื้อที่เย็บสาบติดกับตัวเสื้อพร้อมกับกระดุมติดเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำกระเป๋าติดตรงบริเวณตรงหน้าอกของเสื้อนะคะโอเคในส่วนของกระเป๋าเราก็จะเริ่มจากขึ้นโซ่จำนวนทั้งหมด9โซ่ด้วยกันนะคะพอครบ9แล้วก็ถักโซ่1เพื่อเตรียมขึ้นแถวนะคะทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะแทงเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของโซ่เหมือนเดิมค่ะตลอดแถวโอเคพอครบแถวแล้วปุ๊บก็โซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะทำให้ได้ทั้งหมดจำนวน8แถวนะคะพอถักครบ8แถวแล้วนะคะเราก็จะถักซิงเกิลโครเชต์ต่อเพื่อเก็บขอบข้างนะคะให้ดูเรียบร้อยก็คือโทษค่ะถักบริเวณนี้นะคะไล่มาจนถึงณจุดตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงตำแหน่งมุมนะคะเราก็ลงซิงเกิลโครเชต์ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บขอบชิ้นงานของเราให้มันดูเรียบร้อยขึ้นนะคะพอมาถึงตรงตำแหน่งมุมก็เหมือนเดิมค่ะทำ2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันหรือที่เราเรียกว่า V นั่นแหละค่ะแล้วก็พอมาตรงแนวตรงก็ถักไปหลักละ1 ครั้งก็ทำไปจนครบรอบตรงด้านนี้นะคะพอมาถึงตรงตำแหน่งสุดท้ายนี้นะคะก็
ตัดปลายไหมได้เลยค่ะแต่ว่าตรงจุดนี้นี่ก็คือให้ทิ้งความยาวของไหมให้เพียงพอเพื่อที่เราจะสามารถเอามาเย็บติดนะคะรอบเนี้ย3 ด้านเนี้ยติดกับตัวเสื้อนะคะพอตัดปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีชายปลายไหมที่เราทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะนำมาเย็บติดกับตัวเสื้อตรงบริเวณหน้าอกนี้นะคะก็กะตำแหน่งให้ดูสวยงามนะคะก็เย็บติด3 ด้านนี้เลยค่ะโอเคหลังจากที่เราเย็บในส่วนของกระเป๋าติดหน้าอกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานของเราชิ้นแรกออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะก็ให้เราทำแบบเดียวกันอีก1 ชิ้นนะคะตามนี้เลยค่ะตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานขึ้นมา2 ชิ้นเหมือนกันนะคะตามนี้นะคะสเต็ปต่อไปก็คือเราจะเริ่มทำการถักขอบด้านข้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะการถักขอบข้างนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงจุดที่เป็นมุมตรงนี้นะคะเราก็จะแทงเข็มเราจะเริ่มนะคะที่หัวมุมเลยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงของโซ่ด้านหลังนะคะห่วงหลังนะคะตรงจุดนี้นะคะเราก็ทำการถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะโดยแทงเข็มไปที่ตรงตำแหน่งห่วงด้านหลังของโซ่นะคะนี่ค่ะตามนี้เลยค่ะพอมาถึงตรงบริเวณที่เป็นตรงหัวมุมนะคะเราก็ยังคงถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ1 ครั้งเหมือนเดิมนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเพิ่มหลักตรงบริเวณนี้เพราะเราต้องการที่จะทำให้ชิ้นงานเราขึ้นเป็นทรงของกระเป๋าขอบมันก็จะงุ้มลงนะคะเพื่อเป็นทรงของกระเป๋าขึ้นมานี่ค่ะเราเกี่ยวที่โซ่หลังก็จะทำให้เราสามารถจัดทรงเป็นทรงงุ้มลงไปได้ในลักษณะนี้เราก็ถักแบบเดียวกันนี้ค่ะยาวมาจนถึงจุดมุมด้านบนนี้เลยค่ะโอเคพอเราถักมาจนสุดตรงมุมด้านบนนี้แล้วนะคะเราก็จะหยุดที่ตรงจุดนี้แล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกกลับด้านนะคะทำการเริ่มถักแถวที่2วนกลับไปด้วยซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งเหมือนเดิมค่ะเราก็จะถักเช่นนี้วนไปเรื่อยๆนะคะแม่นกต้องการความหนาของกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ6 เซนเดี๋ยวลองดูนะคะว่าของแม่นกจะถักออกมาได้ทั้งหมดจำนวนทั้งหมดกี่แถวค่ะค่ะตอนนี้แม่นกก็ถักมาได้ทั้งหมด8 แถวแล้วนะคะก็คือได้ความหนาช่วงนี้ที่ประมาณ
ที่ประมาณ6เซนตามต้องการแล้วนะคะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือเราจะทำการเชื่อมติด2ชิ้นงานเข้าด้วยกันในลักษณะนี้นะคะค่ะเราก็เริ่มจากการกลับเอาด้านในออกก่อนนะคะแบบนี้แล้วก็ประกบเอาด้านในอีกชิ้นหนึ่งก็เอาด้านในหันออกเหมือนกันนี่ค่ะเราก็คือจะทำการเชื่อมเริ่มที่จุดมุมตรงมุมตรงนี้ให้มันชนกันนะคะเท่าที่เล็งดูก็คือน่าจะเริ่มต้นที่จุดนี้ค่ะเห็นไหมคะโอเคเริ่มกันเลยนี่ค่ะแทงลอดโซ่ทั้ง2ห่วงในลักษณะนี้นะคะของทั้ง2ชิ้นงานแล้วก็ถักเลื่อนห่วงหรือ slip stitch ธรรมดาค่ะก็ค่อยๆทำไปนะคะทีละหลักไปจนครบที่มุมด้านนี้เลยค่ะหลังจากตัดไหมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะคราวนี้เราก็กลับเอาด้านโชว์ออกมานะคะนี่ค่ะก็จัดทรงให้ดูสวยงามให้เข้ารูปเข้าทรงให้ดีค่ะ2ด้านนะคะก็จะออกมาแบบนี้ค่ะจัดทรงให้เรียบร้อยค่ะคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำหรับตรงส่วนของตัวกระเป๋าก็เดี๋ยวจะติดตัวกระดุมแม่เหล็กค่ะที่ตรงจุดนี้2จุดนะคะประมาณนี้ก็แนะนำให้ใช้ได้เอ็นที่มันมองไม่เห็นนะคะที่เป็นตัวโปร่งแสงนะคะจะมีความเหนียวแล้วก็
ให้งานออกมาที่สวยงามเพราะจะไม่เห็นรอยของไหมหรือได้นะคะก็ทำการเย็บติดได้เลยค่ะสำหรับ2จุดนี้ค่ะพอติดกระดุมแม่เหล็กเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้ค่ะคราวนี้ถ้าใครต้องการที่จะใส่สายสะพายนะคะก็สามารถที่จะยึดติดด้านข้างได้เลยแม่นกก็เอาสะดวกละกันค่ะก็ใช้ตัวห่วงแบบสามารถถอดตัวก้านตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวจะยึดติดเข้าไปตรงด้านข้างตรงนี้นะคะแล้วก็มีโซ่ค่ะก็เอาโซ่สามารถมาคล้องกับห่วงที่เรายึดติดกับงานได้เลยค่ะก็การระยะดูให้สวยงามนะคะให้ได้เป็นบริเวณกลางน่าจะอยู่ประมาณนั้นแล้วกันค่ะก็ได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งค่ะพร้อมใช้ง